绯芬突然更换经人一事，在外界产生了许多猜测，其中与她同属一个经纪人的好闺蜜美达维嘎更是饱受牵连，多次被问及两人现在的关系是不是也随之恶化。不过美很快就出来澄清说，两人现在仍然是好朋友，她也会尊重好友的决定。至于外界传说的绯芬与经纪人闹翻脸、转投他人一事，美也是给予了否认。ใช่ค่ะก็แต่เฟิร์นก็เพื่อนนะคะยังไงความเป็นเพื่อนมันก็เหมือนเดิมคือเรื่องนี้ค่ะเราเคารพการตัดสินใจอยู่แล้วค่ะแล้วก็คือมันก็ไม่ได้หายไปไหนอ่ะมันก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่กันแบบนี้ค่ะคือหลายคนอาจจะแปลกใจแหละเพราะว่ามันยังดีกันอยู่อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เป็นในสิ่งที่ทุกคนคาดหวังว่าแบบโหน่าจะทะเลาะกันอะไรเงี้ยแต่ที่จริงมันไม่ใช่ หลายคนอาจจะผิดหวังอะไรเงี้ยแต่ว่าคือแบบมันดีอะค่ะมันดีแล้วคือเราก็ยังอยู่ตรงนี้เราไม่รู้ด้วยว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องถามทั้งสองคนรักทั้งคู่รักมาก